เหตุการณ์ต่อไปนี้คล้ายๆกับปัญหาเพื่อนบ้านเรื่องของที่จอดรถหน้าบ้านอะไรก็แล้วแต่แต่ต่อไปนี้เป็นเรื่องของพี่น้องการเกษตรครับ<ะ>เกษตรกรครับผู้เสียหายบอกว่าปลูกข้าวแล้วก็พื้นที่ข้างๆเนี่ยปลูกไรอ้อยแล้วเหมือนกับฉีดยาฆ่ายาด้วยแล้วทีนี้นเวลาฝนตกเนี่ยมันก็ชะล้างสารเคมีมาในที่ไรนาเสียหายก็เลยเกิดเรื่องราวนี้เกิดขึ้นครับที่ทํานาข้างๆการแปลงถัดไปเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็น สวนสวนอ้อยป่าอ้อยน่ะเขาพ่นยาฆ่าหญ้าอาจจะเป็นเหตุตัวนี้หรือเปล่าที่เขาพ่นยาฆ่าหญ้าอยู่ตอนเช้าแล้วถัดมาอีกสองวันฝนก็ตกแรงแล้วอาจจะเป็นน้ำฝนที่ช้าล้างลงมาใส่นาข้าวเราเพราะว่าพื้นที่นาเรามันต่ำกว่าของเขา อภิการตั้งข้อสังเกตรครับนี่คือพี่มัทน,นาเป็นชาวนาอยู่ที่หมูห่6ตําบลสัมพันตาอําเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับคือปลูกข้าวเนี่ยสองไร่แล้วกําลังจะยืนต้นตายนี่เนี่สยสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับคือฝนตกใช่ไหมในพื้นที่แล้วเหมือนกับว่าเอ๊ะมันไปชะล้างยาฆ่าญ้าจากไร่อ้อยที่อยู่ติดกันหรือเปล่าที่เพิ่งพ่นไปเมื่อ2วันก่อนนะครับเนะพอพ่นเสร็จปั๊บฝนตกลงมาแล้วเหมือนชะล้างมาในแปลงนาของพี่มัทน,นา อาจจะเสียหายไม่ใช่แค่ที่นาของพี่มัทน,นานะครับยังมีที่นาของเพื่อนบ้านอีก3คนประสบปัญหาแบบเดียวกันเลยครับคุณผู้ชมทีนี้ฝั่งของผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นต้นเหตุเนี่ยก็คือเจ้าของไร่อ้อยใช่ไหมครับที่บอกว่าคุณไปฉีดยาฆ่าญ้าแบบนี้แล้วก็พื้นที่ไรนาของคนอื่นเขาเดือดร้อนเสียหายแบบนี้ตอนแรกทางเจ้าของไร่อ้อยตกลงจะจ่ายให้คนละ6000บาทครับแต่มีอยู่หนึ่งรายเสียหายหนักทางเจ้าของไร่อ้อยจะจ่ายให้4 0,000บาท ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยราคาค่าเมล็ดพันธุ์ต้นทุนในการไถหว่านที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้มันมากกว่า6 0 0 0บาทอยู่แล้วที่สําคัญเลยนะหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าเจ้าของไร่อ้อยเปลี่ยนใจคคือตอนแรกเหมือนคุยผู้เสียหายแล้วนะว่าอัเดจ่ายให้คนละห0พันนะอ,อะไรที่เสียหายเยอะหน่อยใช่ไหมเดี๋ยวให้ส0 0มือเลยตอนหลังปรากฏว่าเจ้าของไร่อ้อยเปลี่ยนใจขอจ่ายแค่3 0 0พบาททางพิมทน,นาบอกว่าแบบนี้น่าจะไม่จบง่ายๆก็เลยร้องมายังสื่อครับ ขอความเป็นธรรมหน่อยเพราะเพื่อนเกษตรกรที่เดือดร้อนยังไม่ได้ปรึกษากันว่าจะดาเนินการยังไงดีอยากจะให้เจ้าของไร่อ้อยมาพูดคุยกันแล้วก็ช่วยเหลือตามความเป็นจริงแล้วอยากจะให้ยึดตามคําพูดที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้เพาเดือดร้อนจริงๆนะเพราะข้าวยืนต้นตายไปหลายส่วนแล้วเนี่ยนะครับเกือบหมดนะอ่ะเสียหายกันนะคะก็คล้ายๆปัญหาเพื่อนบ้านที่นาติดกันอย่างนี้นะคะ